ดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับคำวิสมีตามมาดูตามมาเที่ยวค่ะไม่เจอกันนานมากเลยนะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเพราะว่ามีข้อจำกัดในการเดินทางหรือว่าในการเคลื่อนย้ายต่างๆมากมายแล้วก็ไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์นี้นะคะก็เลยทำให้เราได้ไอเดียอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือการเช่ารถบ้านไปเที่ยวนั่นเองค่ะรถบ้านที่เราเช่าในวันนี้นะคะจะเป็นรถบ้านที่เรียกว่าแคมเปอร์เป็นรถบ้านที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะจะเล็กลงมากว่ารถบ้านทั่วไปนะคะซึ่งข้อเสียในรถบ้านอย่างนี้นะคะก็จะมีพื้นที่จำกัดพื้นที่ใช้สอยข้างในค่อนข้างน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าข้อดีนะคะนั่นก็คือเราสามารถขับไปในทุกที่นะคะแล้วก็สามารถจอดได้ในพื้นที่ที่รถยนต์หรือว่ารถตู้ทั่วไปจอดไม่มีปัญหาในการจอดนั่นเองค่ะแล้วก็มาดูส่วนด้านนอกของรถกันก่อนนะคะจะเห็นว่าส่วนข้างนี้นะคะจะมีช่องต่างๆนะคะอยู่ 3-4 ช่องนะคะช่องนี้ช่องแรกจะเป็นช่องที่เราเอาไว้ชาร์จไฟนะคะสำหรับไว้ใช้ในรถนะคะช่องที่2นะคะจะเป็นช่องไว้ระบายเครื่องทำความร้อนส่วนช่องนี้นะคะเป็นช่องไว้สำหรับเก็บกล่องสำหรับเก็บของเสียจากห้องน้ำนั่นก็คืออุจจาระปัสสาวะนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่เห็นค่ะพอเปิดมานะคะเราก็จะเจอกับขวดหนึ่งขวดนี้นะคะจะเป็นของเหลวซึ่งเป็นสารเคมีอย่างหนึ่งซึ่งเราเอาไว้ใส่เติมไว้ในกล่องสำหรับเก็บของเสียนะคะเพื่อดับกลิ่นแล้วก็ทำให้ของเสียนั้นละลายนะคะเป็นของเหลวแล้วจากนั้นเราก็เททิ้งได้สะดวกค่ะเขาจะมีจุดต่างๆนะคะไว้บริการแล้วก็ไปหยุดแล้วก็ทิ้งของเสียของเราได้ค่ะส่วนตรงนี้นะคะเป็นช่องเอาไว้สำหรับเติมน้ำนะคะต้องเปิดออกมาแล้วก็มีท่อให้เติมน้ำลงไปค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะมีประตู2ซึ่งเปิดได้2ด้านนะคะแต่ว่าก่อนจะเปิดประตูนะคะจะมีส่วนตรงนี้นะคะส่วนบนกับส่วนล่างซึ่งถ้าสมมุติเราเดินทางแล้วก็เราต้องการจะนำรถจักรยานไปด้วยนะคะเราก็สามารถเสริมเป็นบอร์ดลงมาแล้วก็แขวนจักรยานได้นะคะประตูส่วนนี้เปิดได้2ข้างค่ะข้างหนึ่งเปิดออกมาอย่างนี้ค่ะเปิดได้นี่เลยข้างนี้ก็เปิดได้แล้วก็จะเห็นห้องนอนจากทางด้านหลังนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บของนะเก็บถังแก๊สนะคะซึ่งแก๊สเราใช้ในการทำอาหารแล้วก็ให้ความเย็นกับตู้เย็นค่ะล็อกนะคะเพื่อความปลอดภัยฝั่งนี้ก็มีค่ะนี่ก็เก็บของทั่วไปเป็นพวกสายไฟนะคะถังแก๊สสำรองแล้วก็สายแป๊บสำหรับเติมน้ำค่ะสายยางนะคะล็อกตรงกลางนะคะจะเป็นส่วนเก็บของเหมือนกันเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะเก็บเก้าอี้หรือว่าเก็บรองเท้าเก็บอะไรก็ได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเก็บมอเตอร์ไซค์หรือว่าเก็บจักรยานข้างในนะคะเตียงนี้นะคะมันจะเป็น3ส่วนนะคะเราก็สามารถพับเก็บแล้วก็ตรงนี้มีช่องว่างสำหรับเก็บมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะด้านในนะคะจะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศด้านบนเปิดออกได้ด้วยช่องนี้นะคะเป็นช่องระบายอากาศตู้เย็นค่ะแล้วก็มี2ช่องนะคะส่วนด้านบนที่เห็นนะคะที่เป็นเหมือนท่อดำๆนะคะเป็นเหมือนที่กันแดดค่ะเราสามารถเลื่อนออกมาได้ถ้าเราไปตั้งแคมป์นะคะแล้วก็สามารถตั้งโต๊ะแล้วก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้อันนี้นะคะประตูสำหรับเปิดขึ้นไปขึ้นรถส่วนด้านหน้านะคะแล้วก็ประตูนี้เพื่อเปิดเข้าไปอีกประตูหนึ่งนะดึงออกมาก็เลื่อนออกไปโอเคในส่วนนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราไปจอดตรงไหนที่มีแมลงเยอะๆนะคะเราก็สามารถเปิดมุ้งลวดออกมาได้เพื่อกันแมลงนะคะแล้วตรงนี้นะคะถ้าสมมติเราเพื่อความง่ายหรือว่าสะดวกขึ้นในการขึ้นข้างบนรถนะคะถ้านี้มันสูงเกินไปเขาก็จะมีเหมือนแพลตฟอร์มเอาไว้นะคะเปิดออกมากดปุ่มแล้วก็สามารถขึ้นไปขึ้นรถสะดวกเลยค่ะในส่วนของข้างในตัวรถนะคะเรามาเริ่มกันตรงที่นั่งคนขับก่อนนะคะซึ่งบริเวณนี้จะเป็น
ที่กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายนะคะแล้วก็มีพื้นที่ในการเดินเข้าเดินออกเวลาที่เราจอดรถด้วยนะคะแล้วก็ในหน้าต่างทุกๆบานของรถนะคะจะมีม่านบังแสงแบบนี้ค่ะซึ่งเราจะดึงขึ้นมาได้นะคะเพื่อบังแสงในตอนกลางคืนหรือว่าบังสายตาจากคนภายนอกนะคะนี่เลื่อนลงมากดทับเอาไว้ค่ะเสร็จแล้วเปิดขึ้นแล้วก็เปิดทางนี้ก็ได้นะคะเบาๆนะคะตรงนี้โอเคในส่วนของที่นั่งนะคะนอกจากจะใช้เป็นที่นั่งคนขับแล้วนะคะเราก็สามารถหมุนกลับมาด้านนี้ได้เพื่อจะเป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งสำหรับนั่งทานข้าวนะคะเราดึงตรงนี้มาค่ะแล้วก็เลื่อนคลิกอย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะหมุนได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีที่นั่งเพิ่มอีก2ที่นะคะส่วนโต๊ะอันนี้นะคะไม่เฉพาะนั่งได้ตรงนี้อย่างเดียวแต่เราสามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าเรามีผู้เดินทางเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วรถบ้านคันนี้นะคะเป็นรถบ้านที่เดินทางได้ทั้งหมดมากสุด4คนนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเราแล้วเนี่ยคิดว่า2คนน่าจะเป็นขนาดกำลังดีถ้ามากสุดก็น่าจะเป็น3คนพ่อแม่แล้วก็ลูกค่ะเวลาที่เรากำลังเดินทางนะคะกำลังขับรถอยู่เขาไม่อนุญาตให้เราเดินไปเดินมาหรือว่าไปนอนบนเตียงนะคะแต่ว่าเราต้องนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็คาดเข็มขัดไว้อย่างนี้ค่ะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะมีตู้ไว้เก็บของเก็บได้เยอะทีเดียวเปิดปิดง่ายค่ะกดลงแค่นี้ก็ปิดแล้วในส่วนของครัวนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้จะมีเป็น2ส่วนค่ะในส่วนแรกนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สค่ะเอาไว้ทำอาหารมีอยู่2เตานะคะถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้เตาแก๊สเราก็สามารถปิดลงได้เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมของหรือว่าหั่นผักทำอาหารนะคะแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของอ่างล้างจานค่ะอ่างล้างจานก็จะมีก๊อกขึ้นมาตรงนี้นะคะแล้วก็เปิดน้ำเวลาเราไม่ใช้แล้วก็ปิดเก็บได้นะคะส่วนด้านล่างนะคะจะเห็นว่าจะมีชั้นใส่ของอยู่3ชั้นนะคะซึ่งชั้นใส่ของทุกชั้นจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะคะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวเวลาที่รถเคลื่อนไปนะคะเปิดล็อกมีของด้านในนะคะจะปิดก็ปิดแล้วก็ล็อกเหมือนกันทุกตัวเลยนอกจากด้านล่างแล้วนะคะด้านบนก็ยังมีที่เก็บของอีกนะสังเกตว่านะคะทุกตู้เก็บของนะคะจะมีส่วนบล็อกไว้ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะกันไม่ให้ของร่วงลงมาเวลาเราเปิดหรือว่าในเวลาที่รถเคลื่อนไปนั่นเองค่ะแล้วตอนนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างซึ่งเราสามารถเปิดออกได้นะคะเวลาที่เราทำอาหารถ้าเราไม่อยากเปิดประตูรถแล้วก็เปิดแค่หน้าต่างได้เพื่อให้ควันหรือว่ากลิ่นอาหารระบายออกไปนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็มีที่บังแสงกันนะคะขอโทษนะคะมือใหม่ โอ้ยตัวนี้จะเป็นที่กันยุงนะคะมุงลวดนั่นเองค่ะเมื่อกี้นะคะลืมบอกไปนอกจากจะมีส่วนเอาไว้เตรียมของตรงนี้นะคะก็ยังมีที่เพิ่มขยายขึ้นมาได้ค่ะถ้าเราต้องการพื้นที่เยอะขึ้นก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้ค่ะถ้าไม่ใช้เราก็เก็บไว้ด้านล่างก็จะมีช่องว่างสำหรับเก็บของนะคะเก็บไม้กวาดเก็บที่ล้างจานหรือว่าเก็บของที่เราอยากหยิบได้สะดวกค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ไว้ควบคุม
พื่อไว้เพื่อเปิดฮีเตอร์แล้วก็ทำน้ำร้อนเวลาที่เราจะอาบน้ำนะคะซ้ายมือก็จะเป็นจอระบบควบคุมระบบต่างๆในรถนะคะเช่นอันนี้นะคะระบบน้ำค่ะถ้าสมมุติเราไม่ใช้น้ำเราก็ปิดนะคะถ้าจะใช้เราก็เปิดไว้แล้วก็ระบบไฟนะคะตรงนี้ก็สามารถดูอุณหภูมิภายในตัวรถได้นะคะเป็นไงบ้างคะในครัวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะของครัวนั่นก็คือตู้เย็นนั่นเองค่ะในรถอันนี้เรามีตู้เย็นเดี๋ยวเปิดไฟเรามีตู้เย็นด้วยนะคะตู้เย็นถึงไม่ใหญ่มากแต่ก็จุได้พอสมควรค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูมีที่ไว้ใส่ขวดน้ำใส่นมใส่เครื่องดื่มต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีมินินะคะมินิช่องแข็งค่ะตอนนี้เราไม่ได้ใส่อะไรไปแต่ว่าสามารถแช่ไอศครีมหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะคะโอเคเวลาที่เราขับรถนะคะแล้วก็ปิดประตูตู้ไว้อย่างนี้แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้นะคะเพื่อจะไม่ให้ประตูเปิดในบางช่วงหันมาทางซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะนี่ค่ะเปิดเข้าไปนะคะเราก็จะเจอโถส้วมนะคะเอาโถส้วมแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นที่กดน้ำนะคะเวลาเราทำธุระเสร็จตรงนี้นะคะก็เป็นซิงค์สามารถเลื่อนได้เวลาที่เราจะอาบน้ำนะคะตรงนี้จะเป็นที่ในส่วนของที่อาบน้ำเวลาเราจะอาบน้ำเราก็เลื่อนม่านลงมานะคะแล้วก็เปิดก็ปิดตรงนี้ก็จะอาบน้ำได้นะคะส่วนตัวนี้ก็เป็นฝักบัวแล้วก็ที่ก๊อกน้ำเวลาที่ล้างมือนะคะส่วนด้านบนตรงนี้นะคะมีกระจกเอาไว้ส่องนะแล้วก็สามารถเปิดออกมาเป็นที่เก็บของเหมือนกันค่ะไม่ใหญ่นะคะแต่ก็ขนาดกำลังดีค่ะอุ๊ยลืมอันนี้ค่ะจะมีอีกตู้นึงนะคะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บของเก็บอะไรก็ได้ค่ะปิดเสร็จก็ล็อกเหมือนกันค่ะส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะห้องนอนนะคะจริงๆแล้วสามารถมีเตียงนอนได้2เตียงนะคะที่เห็นตรงคานตรงนี้นะคะจะเป็นที่ใส่เตียงอีกเตียงหนึ่งจะเห็นว่ามี2ข้างนี้ส่วนฝั่งนี้นะคะจะมีตู้เก็บของ2ตู้นะคะเปิดขึ้นมาเก็บของจิปาถะอีกตู้นึงก็เหมือนกันเดี๋ยวจะนอนให้ดูตัวเล็กนิดนึงแต่ว่าจะดูมีพื้นที่เหลือนะคะแล้วถ้ามาทางนี้นะคะก็มีหน้าต่าง2บานนะคะซึ่งมีที่บังแสงเหมือนกันและถ้าเราอยากระบายอากาศนะคะเพื่อความสดชื่นเราก็สามารถเปิดหน้าต่างออกมาได้นะคะถ้าสมมุติว่าอยู่ในภูเขานะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีแมลงหรืออะไรเยอะมากแล้วก็เลื่อนม่านหรือว่ามุ้งลวดลงมากันแมงได้แล้วก็รับลมสบายโอเคนะคะเราก็โชว์กันมาทั่วรถแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราในการมาเที่ยวกับรถบ้านนะคะเราต้องคอยติดตามกันว่าเราจะชอบหรือว่าสนุกกับมันหรือเปล่านะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ของ Come with me ตามมาดูทำมาเที่ยวด้วยนะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ